ถอดรหัสลับในใบพลูขาวจากสมุนไพรพื้นบ้านสู่ความหวังทางการแพทย์ปรากฏการณ์9 ใน 11 ของเด็ก HIV ผลเลือดเปลี่ยนจากบวกเป็นลบมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเราจะเปิดเผยกุญแจทางวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังปาฏิหาริย์เหนือตำราคำตอบทั้งหมดอยู่ในพืชพื้นบ้านธรรมดาที่ถูกใช้มานับพันปีในเอเชียนั่นคือใบพลูขาวขาวตองปัญหาใหญ่ของวิทยาศาสตร์ถูกแก้ด้วยการหมักสารต้านไวรัสอันน่าทึ่งเคอร์ซิตินที่พบในผักทั่วไปแต่มันมีปัญหาการดูดซึมต่ำนี่คือจุดที่ภูมิปัญญาการหมักแบบโบราณได้นำหน้าวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ไปผลวิจัยสุดช็อกการหมักทำให้การดูดซึมเคอร์ซิตินเพิ่มขึ้นสูงถึง 12.6 เท่ากุญแจทองคำที่ได้รับการอัปเกรดนี้เข้าไปสกัดกั้นกาวของไวรัส HIV และพลิกชีวิตเด็กๆได้อย่างไรเคอร์ซิตินกลยุทธ์ลับของมือสังหารไวรัสเราจะถอดรหัสกลไกที่แม่นยำของเคอร์ซิทินในน้ำหมักพลูขาวในการยับยั้งการเพิ่มจำนวนของไวรัส HIV ทำไมใบไม้เล็กๆที่มีกลิ่นคาวถึงกลายเป็นความหวังทางการแพทย์ได้พบกับพลังการต้านไวรัสและการปรับสมดุลภูมิคุ้มกันอันน่าทึ่งได้ในตอนนี้รับชม EP ที่ 3 ทันทีเพื่อร่วมไขความลับและพิสูจน์ปาฏิหาริย์แห่งธรรมชาติจากการวิจัย 30 ปีรหัสลับ 12.6 เท่าพลังที่ถูกปลุกจากไหหมักโบราณหลังจากเหตุการณ์ที่บ้านมิตราธรคำถามที่วนเวียนอยู่ในหัวของผมตลอดเวลาคือมันเกิดอะไรขึ้นปรากฏการณ์ที่เด็ก9 คนมีผลเลือดเปลี่ยนจากบวกเป็นลบนั้นไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยหรือความบังเอิญแต่มันต้องมีคำอธิบายซ่อนอยู่เบื้องหลังและคำตอบนั้นนำผมย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นสมุนไพรพื้นบ้านที่ชื่อว่าพลูคาวหรือคาวตองพืชชนิดนี้ไม่ใช่ของใหม่ครับบรรพบุรุษของเราในเอเชียทั้งไทยจีนญี่ปุ่นเกาหลีรู้จักและใช้ประโยชน์จากมันมานานนับพันปีในตำราใบลานของไทยบันทึกถึงการใช้คาวตองรักษาโรคผิวหนังแก้พิษฝีบรรเทาอาการอักเสบจนกระทรวงสาธารณสุขรับขึ้นทะเบียนในตำรับยาแผนโบราณถึง20 ตำรับมันเป็นทั้งผักริมรั้วและยาในเรือนมันคือภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่นแต่ในฐานะแพทย์ยุคใหม่ผมต้องการมากกว่าแค่ความเชื่อผมต้องการหลักฐานผมจึงเริ่มเจาะลึกลงไปในงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เพื่อถอดรหัสว่าในใบไม้ที่มีกลิ่นคาวเฉพาะตัวนี้มีขุมทรัพย์อะไรซ่อนอยู่เปิดกรุสมบัติทางชีวภาพสารออกฤทธิ์มหัศจรรย์ในพลูคาวนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าพลูคาวเปรียบเสมือนโรงงานผลิตสารเคมีชีวภาพชั้นยอดมันอุดมไปด้วยสารประกอบนับร้อยชนิดทั้งน้ำมันหอมระเหยอัลคาลอยด์โพลีฟีนอลและสารกลุ่มที่โดดเด่นที่สุดคือฟลาโวนอยด์และในบรรดาฟลาโวนอยด์ทั้งหมดมีพระเอกอยู่ตัวหนึ่งที่งานวิจัยทั่วโลกต่างจับตามองสารที่ชื่อว่าเควซิทินคือสารพฤกษเคมีที่เราพบได้ในผักผลไม้หลายชนิดเช่นหอมแดงหรือเบอร์รี่ต่างๆแต่ในพลูคาวนั้นมีสารตัวนี้ในปริมาณที่น่าสนใจแต่ทว่ามันมีความลับซ่อนอยู่กุญแจที่ไขไม่ออกปัญหาการดูดซึมของเควซิทินในธรรมชาติก็เปรียบเหมือนกุญแจทองคำที่ยังไม่ได้กัดลายครับร่างกายของเราดูดซึมและนำไปใช้ได้ไม่เต็มที่นักวิทยาศาสตร์เรียกปัญหานี้ว่าชีวปริมาณออกฤทธิ์ต่ำหรือ low bioavailability นี่คืออุปสรรคสำคัญที่ทำให้พืชสมุนไพรหลายชนิดออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มศักยภาพแล้วอะไรคือสิ่งที่พระยอดนำไปให้เด็กๆที่บ้านมิตราธรมันไม่ใช่แค่ใบพลูคาวสดแต่มันคือน้ำหมักพลูคาวและนี่คือจุดที่ภูมิปัญญาโบราณได้ไขปริศนาที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่กำลังเผชิญอยู่นวัตกรรมจากไหหมักการปลดปล่อยพลังของเควซิทินกระบวนการหมักด้วยจุลินทรีย์คือการเปลี่ยนแปลงที่พลิกโฉมทุกอย่างมันไม่ใช่แค่การถนอมอาหารแต่เป็นการปลูกและปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของเควซิทินออกมาเกิดอะไรขึ้นระหว่างการหมักการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
งานวิจัยจากจีนพบว่าจุลินทรีย์ได้เข้าไปเปลี่ยนโครงสร้างของควอซิทินให้อยู่ในรูปใหม่ที่เรียกว่าควอซิทินซัลเฟตซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษคือละลายในน้ำได้ดีเยี่ยม 2. ปลดล็อกการดูดซึมเมื่อละลายน้ำได้ดีขึ้นร่างกายก็สามารถดูดซึมสารนี้ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเปรียบเสมือนการนำกุญแจทองคำไปกัดลายจนพอดีกับรูกุญแจของเซลล์ในร่างกายของเรา 3. ปริมาณที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือปริมาณที่เพิ่มขึ้นงานวิจัยจากเกาหลีพบว่าควอซิทินเพิ่มขึ้น 2.5 เท่าหลังการหมักแต่ผลวิเคราะห์จากห้องปฏิบัติการในประเทศไทยกลับให้ผลที่น่าตกใจยิ่งกว่าปริมาณควอซิทินในพลูคาวหมักเพิ่มขึ้นสูงถึง 12.6 เท่านี่อาจเป็นคำตอบว่าทำไมน้ำหมักเพียงช้อนโต๊ะถึงได้สร้างปรากฏการณ์ที่สั่นสะเทือนความเชื่อทางการแพทย์ได้ถึงเพียงนี้ควอซิทินมือสังหารไวรัสและผู้พิทักษ์ร่างกายเมื่อควอซิทินในเวอร์ชั่นอัปเกรดนี้เข้าสู่ร่างกายมันทำหน้าที่อะไรบ้างงานวิจัยในห้องปฏิบัติการอินวิโทรทั่วโลกได้เผยให้เห็นศักยภาพของมันที่ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กๆอย่างไม่น่าเชื่อฤทธิ์ต้านไวรัสหรือ antiviral activity นี่คือหัวใจสำคัญที่สุดควอซิทินไม่ได้ฆ่าไวรัสตรงๆแต่มันฉลาดกว่านั้นมันทำหน้าที่เหมือนหน่วยก่อวินาศกรรมที่เข้าไปขัดขวางกระบวนการสำคัญของไวรัสกับเชื้อ HIV มันเข้าไปยับยั้งเอนไซม์อินทิเกรสซึ่งเปรียบเสมือนกาวที่ไวรัสใช้แทรกสารพันธุกรรมของมันเข้ากับเซลล์เราเมื่อไม่มีกาวนี้ไวรัสก็หมดหนทางที่จะยึดครองและแบ่งตัวต่อไปกับเชื้อไวรัสตับอักเสบ C เริมหรือแม้แต่ SARS-CoV-2 หรือโควิด -19 ควอซิทินก็ใช้กลยุทธ์คล้ายกันคือเข้าไปบล็อกเอนไซม์หรือโปรตีนสำคัญที่ไวรัสต้องใช้ในการบุกรุกและแพร่พันธุ์ฤทธิ์ต้านการอักเสบและปรับภูมิคุ้มกันควอซิทินช่วยลดการอักเสบเรื้อรังในร่างกายซึ่งเป็นต้นตอของสารพัดโรคและยังช่วยปรับสมดุลให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพไม่มากหรือน้อยเกินไปนี่อาจเป็นคำอธิบายว่าทำไมเด็กกลุ่มนั้นจึงดูสดใสและแข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดฤทธิ์ปกป้องหลอดเลือดและต้านมะเร็งนอกจากนี้ยังมีงานวิจัยอีกมากมายที่ชี้ถึงศักยภาพของมันในการปกป้องหัวใจและหลอดเลือดหรือแม้กระทั่งยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองบทสรุปที่ยังไม่สิ้นสุดจากสมุนไพรพื้นบ้านสู่การค้นพบสารออกฤทธิ์สำคัญและกุญแจที่ไขความลับอย่างกระบวนการหมักเราได้เห็นภาพจิ๊กซอว์ที่เชื่อมโยงเรื่องราวปาฏิหาริย์เข้ากับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ได้อย่างน่าทึ่งแน่นอนว่าข้อมูลส่วนใหญ่ยังอยู่ระดับห้องปฏิบัติการการจะนำมาใช้เป็นมาตรฐานการรักษาในมนุษย์ยังต้องผ่านการวิจัยทางคลินิกอีกมากแต่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าควอซิทินที่ถูกปลุกพลังขึ้นมาจากพลูคาวหมักคือหนึ่งในความหวังที่เจิดจรัสที่สุดจากธรรมชาติที่วงการแพทย์ทั่วโลกกำลังจับตามองเราได้เรื่องราวเราได้วิทยาศาสตร์ที่มาสนับสนุนแต่คำถามต่อไปคือเราจะควบคุมและนำพลังอันยิ่งใหญ่นี้มาใช้ได้อย่างไรการเดินทางของเรายังอีกยาวไกลครับและนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานและกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปของเราครับ